มื่อก่อนผมเคยร้ายแบดบอยก็ดูคล้ายก็อยู่ลอง look into my eyes สาบานให้ตายเล่นแต่บทผู้ร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย you look into my eyes สาบานให้ตายฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วแต่ตอนนี้อยากจะหยุดแล้วไม่อยากมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าชู้อันนี้ยอมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเขานอนเมื่อก่อนนี้ญาติเขายังระอาพี่เลยนาฬิกาบอก10 โมงเช้ายังอยู่ในปาร์ตี้เลยแต่เจอเธอแล้วปัจจุบันไม่เอาแล้วนาที่เคยจากเป็นเสือแล้วอยู่ดีพี่กลายเป็นบาร์บี้เลยเคยเป็นผู้ชายที่เกเรกินเหล้าและเมาเลยยำเปเดินไปเจอใครเขาก็บอกว่าพี่รัวการส่วนตัวพี่ในการคาดคะเนแต่พอเจอเธอแล้วเบบีพอแล้วไม่อยากจะเดินเซ่อยากเป็นคนที่เพื่อเดินทางใครสักคนอยากจะกลายมาเป็นคนที่โอเคเคยเป็นผู้ร้าย